อ้วนหนูว่าน้ำมันจะลึกนะเนี่ยสวัสดีค่ะพอดีแวะมาเข้ามาดูอะค่ะพอดีแวะเข้ามาเที่ยวเฉยๆใช่ค่ะพอดีมีคนเขาแนะนำมาว่ามันมีค่ะขอบคุณมากค่ะปกติตรงนี้เขาเปิดหรือเปล่าคะ